วันที่ 20 กรกฎาคม 2558 เทศบาลเมืองบางบัวทอง โดยกองวิชาการและแผนงาน ได้จัดโครงการอบรมกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ณ ห้องประชุมชั้น 5 โดยมีดร.อาวุธเจริญนนทสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง เป็นประธานในพิธีเปิด มีนายสุธรบุญสิริชูโต ปลัดเทศบาล เป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้การอบรมกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนั้นมีประโยชน์และมีความจำเป็นในการเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนจึงทำให้มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นจำนวนมาก